ลองจินตนาการดูนะคะสมมติว่ามีคนมาเสนอขายอาณาจักรทางการเงินแบบครบวงจรแห่งหนึ่งให้เรา มีใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลถูกต้องครบถ้วน มีฐานลูกค้าแล้วก็มีกระแสเงินสดไหลเข้าบริษัทแบบสม่ำเสมอเลย แต่ข้อเสนอที่แอบน่าตกใจก็คือเขาบอกว่าพร้อมจะขายกิจการทั้งหมดเนี้ยในราคาที่ลดกระหน่ำกว่า 60% จากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิที่เขามีอยู่จริงค่ะ โอ้โหฟังดูผิวเผินนี่เหมือนเป็นดีลแห่งศตวรรษเลยนะครับเนี่ยเอาตรงๆใครเห็นก็คงอยากจะกระโจนเขาใส่แน่ใช่ค่ะ คือสำหรับนักลงทุนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรสัญชาตญาณแรกเวลาเห็นส่วนลดที่มันลึกผิดปกติขนาดนี้ มันมักจะนำไปสู่คำถามสำคัญเสมอเลยค่ะว่ามันมีโครงสร้างความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่หลังป้ายลดราคานี้หรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นแค่จังหวะที่ความตื่นตระหนกของตลาดได้สร้างโอกาสทองขึ้นมากันแน่ ๆเป็นมุมมองที่ต้องระวังไว้ก่อนจริงๆครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันขออนุญาตอ่านประกาศอ้างอิงกรอบเวลาจากทางทีมงานนิดนึงนะคะ ข้อมูลการวิเคราะห์โครงสร้างระบบนิเวศธุรกิจและฐานะการเงินที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นการประมวลผลและบันทึกข้อมูลณวันพุธที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2569 ย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้เปรียบเทียบเชิงลึกกับพฤติกรรมราคาหน้ากระดานในวันที่คุณกำลังเปิดฟังคลิปย้อนหลังนี้ได้อย่างถูกต้องค่ะครับผมงั้นเรามากางสถิติตัวเลขพื้นฐานปัจจุบันดูกันเลยดีกว่าคือถ้าเราเอาโครงสร้างราคาบนหน้ากระดานปัจจุบันณต้นเดือนกรกฎาคม 2569 ของหุ้นบริษัท Xspring Capital จำกัดมหาชนหรือ XPG มาดูเนี่ยจะพบว่าระดับราคาปิดเขาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 0.45 บาทครับ0.45 บาทนะคะใช่ครับทีนี้พอเราประเมินผ่านอัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PE มันจะอยู่ที่ 28.65 เท่าซึ่งถ้ามองแค่มุมเนี้ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าราคามันยังสะท้อนความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงอยู่แบบว่าเกือบ30 เท่านี่ก็ดูแอบตึงไปนิดนึงสำหรับบางคนใช่ไหมคะใช่ครับแต่ว่าไฮไลท์ที่แท้จริงของการวิเคราะห์วันนี้มันคือส่วนลดทางบัญชีที่ลึกมากๆครับคือพอเราไปดูมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นหรือ book value เนี่ยมันอยู่ที่ 1.12 บาทต่อหุ้นเลยนะครับเดี๋ยวนะคะขอทวนตัวเลขอีกทีหนึ่งราคาบนกระดาน 0.45 บาทแต่มูลค่าทางบัญชีคือ 1.12 บาทแปลว่าตอนนี้บริษัทกำลังถูกซื้อขายบนสัดส่วน PBV แค่ 0.40 เท่านั้นเองเหรอคะถูกต้องเลยครับตัวเลข 0.40 เท่านี่แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญคือถ้าให้อธิบายกลไกของ PBV แบบตรงไปตรงมาที่สุดนะคะสมมุติว่าบริษัทมีทรัพย์สินสุทธิหลังจากหักหนี้สินออกหมดแล้วอยู่100 บาทแต่ตลาดกลับตีมูลค่าแล้วก็แปะป้ายขายให้ในราคาเพียงแค่40 บาทเท่านั้นเองเหรอคะเห็นภาพชัดเจนมากครับซึ่งปกตินะคะการที่ตลาดกดราคาบริษัทลงมาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีเกินครึ่งขนาดเนี้ยมันมักจะแปลว่าตลาดกำลังมองเห็นอนาคตที่แบบขาดทุนอย่างหนักหรือไม่ก็ประเมินว่าทรัพย์สินที่เขามีอยู่มันเสื่อมค่าไปแล้วใช่ไหมคะปกติก็จะเป็นแบบนั้นครับตลาดมักจะให้ส่วนลดลึกๆกับกิจการที่กำลังแย่แต่พอเราไปตรวจดูฐานความปลอดภัยหลังบ้านจริงๆผลประกอบการในปี 2568 ที่ผ่านมาบริษัทเขากลับทำรายได้รวมสะสมแน่นหน้าตักไปถึง 997.5 ล้านบาทเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือมีกำไรสุทธิรวมตั้ง 180.6 ล้านบาทตัวเลขไม่แย่เลยนะครับใช่ค่ะคือมันเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความสามารถในการทำกำไรที่ยังเดินหน้าอยู่ชัดๆถ้าบริษัทไม่ได้กำลังขาดทุนเลือดสาดทำไมกลไกตลาดถึงได้มอบส่วนลดที่ลึกขนาดนี้ให้ล่ะคะมันเป็นแค่การที่ตลาดมองข้ามหรือว่าเขามีความท้าทายหลังบ้านอะไรกดทับอยู่กันแน่ตรงนี้แหละครับที่นักวิเคราะห์ต้องเข้ามาทำความเข้าใจโครงสร้างที่แท้จริงกันคือเหตุผลที่ตลาดตั้งข้อกังขาจนกดราคาลงมาเนี่ยไม่ใช่เพราะธุรกิจปัจจุบันเขาไม่มีกำไรนะครับแต่เป็นเพราะความซับซ้อนของโมเดลธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไงคะคือภาพจำในอดีตของนักลงทุนจำนวนมากเนี่ยมักจะยังมองว่า XPG เป็นเพียงแค่บริษัทหลักทรัพย์ดั้งเดิมหรือไม่ก็เป็นหุ้นที่ผูกติดอยู่กับความผันผวนของราคาคริปโตเพียงมิติเดียวครับคือยังติดภาพเก่าๆกันอยู่ใช่ครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยโครงสร้างของเขาถูกยกระดับไปสู่การเป็น holding company ด้านการเงินยุคใหม่เรียบร้อยแล้วโดยมีการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตรายได้ผ่านฟันเฟืองหลัก3เสาครับซึ่งแต่ละเสาก็มีลักษณะผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยถ้าอย่างนั้นเราต้องมาเจาะลึกกลไกของแต่ละฟันเฟืองกันให้ชัดเจนแล้วค่ะเพราะการกระจายความเสี่ยงมันจะเป็นกรอบป้องกันได้จริงก็ต่อเมื่อแต่ละเสาหลักมันไม่พังทลายลงมาพร้อมๆกันในเวลาที่เศรษฐกิจแย่
เสาหลักแรกที่ค้ำยันรายได้ของบริษัทตอนนี้คืออะไรคะ และมันทำงานยังไง เสาหลักที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นกระดูกสันหลังสร้างกระแสเงินสดในปัจจุบันเลยก็คือ รายได้ดอกเบี้ยครับ รายได้ดอกเบี้ยจากทางไหนคะ จากการปล่อยสินเชื่อโดยมีสินทรัพย์ค้ำประกัน หรือที่เรียกว่า asset based lending ครับส่วนนี้มีสัดส่วนใหญ่ถึง60%ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดเลยนะครับ โห 60% เลย โครงสร้างใหญ่มากนะคะเนี่ย ใช่ครับกลไกการทำงานของมันน่าสนใจมากในยุคนี้ คือท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่สภาพคล่องมันตึงตัวเนี่ยแบงก์ใหญ่มักจะมีเกณฑ์การประเมินความเสี่ยงที่เข้มงวดมาก แล้วก็ใช้เวลาอนุมัตินานใช่ไหมครับ จริงค่ะ ช่วงนี้กู้แบงค์ยากมาก นั่นแหละครับทำให้ธุรกิจขนาดกลางหรือพวกนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่เขาต้องการเงินทุนหมุนเวียนด่วนๆต้องมองหาแหล่งเงินทุนทางเลือก ซึ่ง XPG ก็เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แหละครับโดยมีเงื่อนไขสำคัญคือ การปล่อยกู้จะต้องมีหลักประกันเป็นสินทรัพย์สภาพคล่อง หรือที่ดินทำเลทอง ซึ่งต้องมีมูลค่าสูงกว่าวงเงินที่ปล่อยกู้อย่างมีนัยสำคัญครับ กลไกแบบนี้มันคล้ายกับการสร้างเบาะนิรภัย 2 ชั้นเลยนะคะเนี่ย ชั้นแรกคือการเก็บดอกเบี้ยเพื่อแลกกับความรวดเร็วในการเข้าถึงแหล่งทุน ชั้นที่ 2 คือในกรณีเลวร้ายที่สุด สมมุติลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้บริษัทก็ยังสามารถยึดหลักประกันที่มีมูลค่าสูงกว่ายอดหนี้ไปขายทอดตลาดได้ เป๊ะเลยครับ แต่คำถามก็คือในภาวะที่เศรษฐกิจซบเซาตลาดอสังหาก็อาจจะฝืดเคืองตามไปด้วยเนี่ยการถือหลักประกันเหล่านั้นไว้ มันจะปลอดภัยจากความเสี่ยงฝั่งขาลงได้จริงหรอคะ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่กระบวนการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ค้ำประกันก่อนปล่อยกู้ หรืออัตราส่วน LTV ที่ย่อมาจาก Loan to Value เนี่ยจึงต้องถูกกดให้ต่ำมากๆครับ กดให้ต่ำหมายความว่ายังไงคะ เพื่อสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยครับ สมมุติว่าที่ดินแปลงหนึ่งมีราคาตลาด100 ล้านบาท บริษัทอาจจะปล่อยกู้เพียงแค่40หรือ50 ล้านบาทเท่านั้น ต่อให้ราคาอสังหาในตลาดจะตกลงมาสัก 20% มูลค่าหลักประกันก็ยังครอบคลุมความเสียหายของเงินต้นอยู่ดีครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าต่อให้ราคาตลาดแกว่งยังไง เบาะนั้นหนาตรงนี้ก็ยังรับแรงกระแทกได้อยู่ นี่คือกลไกที่ทำให้สัดส่วนรายได้60%นี้เป็นกระแสเงินสดที่มีเสถียรภาพสูงมากใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ โอเคค่ะ งั้นรายได้จากดอกเบี้ยก็เหมือนเป็นฝ่ายตั้งรับที่คอยหล่อเลี้ยงบริษัทไม่ให้ล้ม แต่ในโลกการลงทุนแค่ตั้งรับอย่างเดียวคงไม่พอที่จะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ เสาหลักที่ 2ที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตคืออะไรคะ เสาหลักที่ 2 คือ รายได้ค่าธรรมเนียมและบริการครับ ซึ่งขับเคลื่อนผ่านกลุ่มธุรกิจหลักทรัพย์อย่างบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย Xspring หรือ KTX ครับ อันนี้เขามีจุดเด่นตรงไหนคะ กลไกที่ทำให้ฟันเฟืองนี้โดดเด่นมากในยุคปัจจุบัน คือการที่เขาเข้าไปครองแชมป์ส่วนแบ่งตลาดผลิตภัณฑ์ตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือเรียกสั้นๆว่า DR ครับครองส่วนแบ่งได้สูงถึง20%ของทั้งตลาดเลยนะครับ โห การครองส่วนแบ่งตลาด DR ได้ถึง20%นี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะกลไกของ DR มันคือการแก้เพนพอยต์หรือจุดเจ็บปวดของนักลงทุนรายย่อยได้อย่างตรงจุดมากเลย ใช่ครับอำนวยความสะดวกได้เยอะมาก คือสมัยก่อนนะคะ ถ้าเราอยากลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีระดับโลก เราต้องไปเปิดพอร์ตต่างประเทศ ต้องวุ่นวายกับการโอนเงินข้ามประเทศ แถมยังต้องมาปวดหัวกับเรื่องโครงสร้างภาษีอีก แต่พอมันมี DR เนี่ย มันทำให้เราซื้อขายหุ้นต่างประเทศ ผ่านกระดานหุ้นไทยด้วยเงินบาทได้เลย การที่ KTX จับเทรนด์นี้ได้ แปลว่าเขากำลังดึงเอาเม็ดเงินที่ต้องการกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศ กลับมาสร้างเป็นค่าธรรมเนียมให้บริษัทใช่ไหมคะ ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ มันที่การสร้างสะพานเชื่อมระหว่างความต้องการลงทุนระดับโลก กับความสะดวกสบายในประเทศนั่นเอง และไม่ใช่แค่ธุรกิจในหน้าหลักทรัพย์เท่านั้นนะครับ ในเสาหลักที่ 2 นี้ยังมีธุรกิจจัดการกองทุนอย่าง Xspring AM ด้วย ทางกองทุนเขามีเป้าหมายยังไงบ้างคะ เขากำลังมุ่งเน้นการออกผลิตภัณฑ์การลงทุนในธีมเมกะเทรนด์ใหม่ๆครับ โดยบริษัทตั้งเป้าหมายเชิงรุกเลยนะ ที่จะขยายสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการหรือ AUM ให้ทะยานขึ้นไปสู่ระดับ 15,000 ล้านบาทเลยครับ ว้าว 15,000 ล้านบาทเลย ถ้าทำได้จริง การเพิ่มขึ้นของ AUM มันก็จะส่งผลโดยตรงต่อรายได้ค่าธรรมเนียมการจัดการ ที่จะไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวเลยนะคะ ใช่ครับ เป็นเสาหลักที่เน้นการเติบโตระยะยาวจริง ฟังดูแล้วเสาหลักที่ 1 ให้ความมั่นคง เสาหลักที่ 2 ให้การเติบโตจากเทรนด์การลงทุนระดับโลก แล้วเสาหลักที่ 3 ล่ะคะ คือแอบจำได้ว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ชื่อของบริษัทนี้มักจะถูกผูกติดอยู่กับพวกนวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆเสมอเลย
เสาหลักที่ 3 ก็คือธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลหรือ ICO Portal ครับฟันเฟืองนี้แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญสำหรับโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย เดี๋ยวนะคะ ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนี่คือเขาเข้าไปเทรดเหรียญเก็งกำไรโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ครับกลไกของ ICO Portal ไม่ใช่การเข้าไปเก็งกำไรในเหรียญคริปโตโดยตรง แต่เขาทำหน้าที่เหมือนที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ครับเพียงแต่เปลี่ยนจากรูปแบบหุ้นดั้งเดิมมาเป็นโทเค็นดิจิทัลแทน อ๋อ ที่เขาเรียกกันว่า tokenization ใช่ไหมคะ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนที่มีอสังหาริมทรัพย์หนุนหลัง หรือโครงการระดับประเทศ สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ คือการที่พวกเขาได้รับอานิสงส์เต็มๆจากมาตรการของภาครัฐครับ มาตรการภาษีใช่ไหมคะ เหมือนจะได้ยินข่าวแว่วๆมา ว่าภาครัฐมีการปลดล็อกเงื่อนไขที่เคยเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่สำหรับนักลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลไปแล้ว แม่นมากครับ ภาครัฐเพิ่งอนุมัติยกเว้นภาษีจากการขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Capital Gains Tax สำหรับการซื้อขายที่เกิดขึ้นผ่านผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง ยาวไปจนถึงสิ้นปี 2572 เลยครับ โห ถึงปี 2572 เลยเหรอคะ มาตรการนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะในอดีตเนี่ยนักลงทุนรายใหญ่ที่มีปริมาณการซื้อขายสูงๆ เขามักจะเลี่ยงไปเทรดในกระดานต่างประเทศ เพราะไม่อยากรับภาระภาษีที่มันซับซ้อนใช่ไหมคะ ใช่ครับ ปวดหัวเรื่องคำนวณภาษีกันมาก แต่พอมีการยกเว้นภาษียาวไปอีกหลายปีแบบนี้ มันน่าจะเป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลย ให้เม็ดเงินเหล่านั้นไหลกลับเข้ามาเทรดในแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายในประเทศ ซึ่ง XPG เขาก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมรองรับอยู่แล้วด้วย ถูกต้องครับ เป็นผลบวกแบบเต็มๆเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าทุกอย่างมันดูประสานรอยต่อกันได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ทั้งกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจากดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมจาก Trend DI ที่เติบโต แล้วก็มีมาตรการภาษีที่ปูพรมแดงให้ธุรกิจดิจิทัลอีก เราต้องกลับมาตั้งคำถามตัวโตๆแล้วค่ะว่าทำไมผลประกอบการในไตรมาสล่าสุด ถึงได้มีความผันผวนออกมาให้เห็น เป็นจุดที่หลายคนตกใจเหมือนกันครับ คือสถิติผลงานไตรมาส 1 ปี 2569 ที่ผ่านมาเนี่ยแม้รายได้ค่าธรรมเนียมจะเติบโตดี และบริษัทเขาก็ยังคงเป้าหมายรายได้ทั้งปี 2569 แต่ระดับ 1,100 ล้านบาทเอาไว้อยู่นะคะ แต่บรรทัดสุดท้ายที่กำไรสุทธิเนี่ยกลับลดลงมาอยู่ที่ 50.47 ล้านบาท เม็ดเงินที่หายไปตรงเนี้ยมันเกิดจากรอยรั่วตรงไหนในระบบนิเวศธุรกิจคะ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์งดการเงินในยุคปัจจุบันเลย คือเม็ดเงินมันไม่ได้รั่วไหลออกไปไหน ในเชิงของการปฏิบัติงานจริงนะครับ แต่กำไรสุทธิที่ดูเหมือนหดตัวลงเนี่ยมันเกิดจากกลไกทางบัญชี ที่เรียกว่าการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หรือตัวย่อคือ ECL ครับ ขออนุญาตขยายความตรงนี้ให้ชัดขึ้นนะคะ กลไกของการตั้ง ECL เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าบริษัทควักเงินสดจ่ายออกไปแล้วจริงๆ แต่เปรียบเสมือนการกันเงินสดส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นเสบียงสำรองทางบัญชี ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เป็นแค่การกันสำรองไว้ก่อน คือเมื่อโมเดลคอมพิวเตอร์เขาประเมินว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัว หรือราคาตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลในพอร์ตมีการแกว่งตัวลงแรง บริษัทก็ต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายสำรองเอาไว้ก่อน ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันไปกดทับตัวเลขกำไรสุทธิให้ดูน้อยลง ทั้งที่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงๆอาจจะยังแข็งแกร่งอยู่ กลไกนี้ตีความแบบนี้ได้ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือความผันผวนจากการตั้งสำรองนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เมื่อองค์กรก้าวเข้าสู่ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ AMC และก็ธุรกิจดิจิทัล มาตรฐานบัญชีบังคับให้ต้องทำครับ แปลว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรฐานบัญชีที่เข้มงวด ใช่ครับ แต่ประเด็นที่นักวิเคราะห์ต้องมองให้ออกคือ ฝ่ายบริหารเขาจัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้นยังไง ในกรณีของพอร์ตหนี้เสียหรือ AMC เนี่ยทางบริษัทเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า conservative bidding หรือการประมูลซื้อสินทรัพย์อย่างสุขุมครับ กลยุทธ์ประมูลอย่างสุขุมนี้มันทำงานยังไงคะ กลไกของมันก็คือการกำหนดเพดานราคาเข้าซื้อหนี้เสียให้ต่ำมากๆครับ คือเขาจะไม่เข้าไปร่วมสงครามราคาที่ทำให้ต้นทุนสูงเกินไปเด็ดขาด อ๋อ การใช้กลยุทธ์ conservative bidding เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเดินสายหาซื้อบ้านมือสองที่เจ้าของเดิมปล่อยยึดนั่นแหละค่ะ คือถ้าเราคุมกฎเหล็กว่าเราจะประมูลมาในราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินมากๆเท่านั้น
ต่อให้ตลาดอสังหาในภาพรวมมันจะซบเซาหรือต้องใช้เวลาปรับปรุงบ้านนานกว่าปกติ เราก็มีส่วนต่างกว้างพอที่จะทำกำไรได้เมื่อขายออกไป หรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่เจ็บตัวหนักใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ซึ่งนี่ก็คือการคัดกรองคุณภาพสินทรัพย์หลังบ้าน เพื่อรักษาวินัยความปลอดภัย ซึ่งจำเป็นมากเลยในการประคองตัวข้ามผ่านช่วงที่ตัวแปรตั้งสำรองหนี้เข้ามากดดันผลประกอบการ ใช่ครับ เมื่อเราเอาโครงสร้างทั้งหมดมาประกอบร่างกัน เราจะเห็นภาพขององค์กรที่มีกระแสเงินสดที่จับต้องได้อย่างสม่ำเสมอ คอยหล่อเลี้ยงอยู่ถึง60%ในขณะเดียวกันเขาก็มีฟันเฟืองธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มเติบโตสูง แล้วก็มีความผันผวนทางบัญชีสูงปะปนอยู่ด้วย แปลว่าตัวเลขกำไรที่ดูแกว่งๆนี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ครับ การตั้งสำรองที่มากกดดันตัวเลขกำไรในบางไตรมาสมันจึงเป็นเพียงภาพสะท้อนของกรอบความระมัดระวังทางบัญชี มากกว่าจะเป็นสัญญาณถดถอยของความสามารถในการดำเนินธุรกิจหลักครับ โห ข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนี้เนี่ยนำเรากลับมาสู่การตีความโครงสร้างราคาเริ่มต้นที่เราคุยกันตอนแรกเลยค่ะ ที่ระดับราคา 0.45 บาท และมีสัดส่วน PBV ต่ำเพียง 0.40 เท่า ในมุมของการบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนเนี่ย เราควรจะนำภาพรวมธุรกิจและสถิติเหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้กับแนวคิดในการจัดพอร์ตยังไงดีคะ เพื่อไม่ให้หลงทางไปกับความผันผวนระยะสั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการสร้างเกราะวินัยการลงทุนครับท่ามกลางกระแสข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้น แล้วก็สภาวะตลาดที่บางครั้ง มันมีภาวะตึงตัว หรือถูกลากด้วยอารมณ์เนี่ยนักลงทุนจะต้องจำกัดความเสี่ยงให้ได้ กฎพื้นฐานคืออะไรคะ กฎพื้นฐานคือ อย่าปล่อยให้หน้าตักเราหลงทางไปไล่ซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาตึงตัว หรือสะท้อนความคาดหวังเชิงบวกไปหมดแล้วครับ การลงทุนเพื่อปกป้องเสถียรภาพเงินต้นสำหรับการเกษียณระยะยาวเนี่ยควรเริ่มต้นจากการมองหาแล้วรอคอยส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ Margin of Safety เสมอครับ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยคำนี้คือหัวใจหลักของการประเมินมูลค่าเลยนะคะ กลไกของมันก็คือ การที่หุ้นตัวหนึ่งมีส่วนลดทางบัญชีที่ลึกมาก จนราคามันตกลงมาอยู่ในโซนขอบล่างที่ปลอดภัย มันจะทำหน้าที่เหมือนเบาะนิรภัยชั้นดีให้กับพอร์ตลงทุนเลยค่ะ ใช่ครับ เป็นเบาะที่หนามาก เพราะสมมุติฐานทางคณิตศาสตร์บอกเราว่า ทรัพย์สินสุทธิที่บริษัทครอบครองอยู่จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินสด พอร์ตสินเชื่อที่มีหลักประกัน หรือมูลค่าของใบอนุญาตประกอบธุรกิจต่างๆ หากนำมาหารเฉลี่ยต่อหุ้นแล้ว มันมีมูลค่ามากกว่าราคาที่เราจ่ายซื้อในกระดานเกินกว่าครึ่งเลยนะคะ นั่นหมายความว่าความเสี่ยงที่ราคาจะปรับตัวลงแรงๆ มันจะถูกจำกัดไว้ด้วยมูลค่าของทรัพย์สินที่มีอยู่จริง ๆ ถูกต้องครับ เบาะมันรองรับไว้หมดแล้ว แต่แน่นอนค่ะ นักลงทุนก็ต้องคอยติดตามประเมินคุณภาพของหลักประกันเหล่านั้นอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ไม่ใช่หลับตาซื้อเพียงเพราะเห็นว่ามันถูกเท่านั้น ใช่ครับ ต้องดูให้ครบทุกมิติครับผม ค่ะ และก่อนจะจากกันไป ทางทีมงานฝากข้อความมาแจ้งแบบเป๊ะๆเลยนะคะว่า ทีมงานกราบขอบพระคุณทุกยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมสนับสนุนหลังบ้านอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุด ที่จะช่วยค้ำจุนให้ทีมงานหลังบ้านมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลข ข้อเท็จจริงบริสุทธิ์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ครับผมขอขอบคุณจากใจจริงเลยครับ ที่สนับสนุนทีมงานหลังบ้านของเรา และขออนุญาตฝากประกาศอีกเรื่องแบบเป๊ะๆจากทีมงานเช่นกันนะคะสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว แล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน อัตราส่วนทางการเงิน หรือพิกัดกรอบแนวรับแนวต้านเทคนิคของหุ้น หรือกองทุนตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์เชื่อย่อขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยจัดทำสถิติแฟกซ์จริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับสรุปก็คือพิมพ์คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยครับผม ใช่ค่ะ และสำหรับการทำความเข้าใจโครงสร้างธุรกิจอย่างลึกซึ้งถึงระดับกลไกการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลไกของรายได้ดอกเบี้ยที่คอยพยุงสภาพคล่อง กลไกของตลาด DR ที่ตอบสนองความต้องการระดับโลก หรือแม้แต่กลไกความผันผวนจากการตั้งสำรองหนี้ที่สะท้อนมาตรฐานความปลอดภัยทางบัญชีทั้งหมดนี้จะช่วยให้เรามีสติครับแล้วก็มีหลักยึดเหนี่ยวที่มั่นคงในการลงทุนเราจะไม่ตื่นตระหนกไปกับราคาหน้ากระดานที่แกว่งตัวไปมาท้ายที่สุดแล้วนะครับการมีวินัยในการรอคอยราคาที่มีแต้มต่อและยึดมั่นในมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงมันคือกลยุทธ์ที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับการลงทุนระยะยาวครับเป็นบทสรุปที่ช่วยดึงสติแล้วก็ทบทวนวินัยการลงทุนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะการที่เราเข้าใจว่า
กลไกของบริษัทเขากำลังทำงานยังไง จะทำให้เราแยกแยะออกนะคะ ระหว่างธุรกิจที่กำลังเสื่อมถอย กับธุรกิจที่กำลังปรับฐานโครงสร้างบัญชีได้อย่างเฉียบขาดเลยค่ะ จริงครับ เห็นด้วยเลย ท้ายนี้ทางทีมงานฝากคำถามชวนคิดมาด้วยค่ะ หลังจากผ่าโมเดลอาณาจักรการเงินครบวงจรรวมถึงส่วนลดบุ๊กราคาประหยัดของ XPG ณช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 29 ไปแล้ว ทุกท่านให้น้ำหนักกับกระแสเงินสดสม่ำเสมอจากฝั่งธุรกิจสินเชื่อเดิม หรือโอกาสเติบโตก้าวกระโดดจากระบบนิเวศสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่ากันในการคุมวินัยพอร์ต คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ